ตรา 334 ค่ะ ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของเราอยู่ด้วยไปโดยทุจริตผู้นั้นก็ทำความผิดฐานลักทรัพย์ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีและปรับไม่เกิน 60,000 บาทค่ะ ถูกทุกคำเลยครับผม เราเลือกนำเสนอในแบบละครคุณธรรม เป็นแค่คนจรจัด ผมเป็นประธานบริษัทซุปเปอร์เทน โอ้ แสดงที่ขนลุกเลยอะค่ะ ละครคุณไม่ควรท นี่ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุภการหุ่มแพงชื่อเล่นชื่อข้าวหอมค่ะ หนูอายุ 6 ขวบ อยู่ชั้นป .1/3 อยู่โรงเรียนอนุบาลนานาชาติตักสินบ้านค่ายวัดหวายกองค่ะ ำ มีหลายคนถามหนูว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร หนูอยากเป็นทนายความอัยการแล้วก็ผู้พิพากษาค่ะ โอ้โหกวาดทุกตำแหน่ง หนูอยากช่วยเหลือผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมให้ได้รับความเป็นธรรมค่ะ หนูขอฝากรายการซูเปอร์เทนช่วยพิจารณาหนูด้วยนะคะ หนูขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฉะฉานมาก รู้เป็นทนาย รู้จักทนายมาแล้วมาแล้ว โอ้โห ไหน ตัวเก่งมาเลย ไม่อีกตรงกากบาทเห็นไหมลูกตรงโอเคค่ะ นั่นแหละ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ห ครั นู บ ชื่อเด็กหญิงสุภการหนูแพงชื่อเล่นชื่อข้าวหอมค่ะ ทำไมถึงไปสนใจอาชีพนี้ได้ยังไงคะลูก เพราะว่าไปดูในติ๊กต็อกและเจอทนายแก้วค่ะ อ๋อ ก็เลยสนใจเรื่องด้านกฎหมายค่ะ อ๋อ ชอบ ทนายแก้วเก่งยังไงในความรู้สึกของเราลูก เพราะเขาชอบท่องกฎหมายค่ะ อ๋อ หนูก็ชอบท่องกฎหมายเหรอ ใช่ค่ะ เหรอ เหรอ ท่องยังไงบ้างไหนท่องข้อกฎหมายข้อไหนบ้าง หนูท่องลักทรัพย์วิ่งลักทรัพย์กันโชคทรัพย์รีดทรัพย์ทิ้งทรัพย์ปล้นทรัพย์โกงเจ้าหนี้ค่ะ ไอ้แล้วอย่างรักทรัพย์กับกันโชคทรัพย์พี่ก็อยากรู้อ่ะ ลักทรัพย์กับกันโชค มันความหมายมันไม่เหมือนกันค่ะ ถูกต้อง เพราะว่าลักทรัพย์แอบเอา อ๋ ค่ะ อกันโชคนี่เอาต่อหน้าเลยนะ กันโชคทรัพย์ขู่จะเอาค่ะ ถ้าไม่ให้มา แต่ถ้ารักทรัพย์นี่คือแอบ ใช่ ที่หนูบอกว่าหนูชอบท่องข้อกฎหมาย งั้นครูอยากฟังอันนี้ ช่วงนี้เป็นกันเยอะในโลกโซเชียลอะไรต่างๆนานาหมิ่นประมาท มาตรา 326 ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่ 3 โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังผู้นั้นก็ทำความผิดฐานหมิ่นประมาทต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ โอ้โห เป๊ะ อะไรขนาดนี้นี่ต่อไปนี้ครูไม่ยกหูหาทนายแล้วนะ ยกหูหาหนูนี่แหละ เดี๋ยวนะเอาทุกวันเนี้ยน้องข้าวหอมเรียนไอ้แบบเนี้ยในโรงเรียนหรือว่าเรามาเรียนเพิ่มเติมข้างนอกคะ เรียน YouTube TikTok แล้วก็ Google ค่ะ โอ้ ครับ แล้วคุณพ่อคุณแม่เป็นทนายความหรือเปล่าคะ ไม่ค่ะ เอ้า แล้วคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพ อะไรอะฮะ เป็นช่างปะยางค่ะ โอ้โหฉีกมาก หนูนี่ฉีกแนวมาก เมื่อกี้บอกว่าอยากเป็นทั้งทนาย ทั้งอัยการ ทั้งผู้พิพากษา รู้ไหมลูกว่า3หน้าที่เนี้ย3ตำแหน่งเนี้ยทำหน้าที่ต่างกันยังไงลูก ทนายทำหน้าที่ผู้ว่าความให้เอกชนค่ะ ใช่ใช่ใช่แล้วอัยการล่ะคะ ผู้ว่าความให้รัฐค่ะ ถูกต้อง แล้วผู้พิพากษาล่ะคะ เป็นผู้ตัดสินคดีความค่ะ โอ้ยวันนี้อยากรู้จังเลย เราต้องได้เรียนรู้ข้อกฎหมายอะไรแจ่ม ตั้งแต่เราทำมาเนี่ยนี่มีคนแรกปะ ๆ คนแรกนะ เคสแรก นี่น่าจะเป็นคนแรกนะข้าวหอมที่พี่หนูชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย พี่ก็อยากรู้ว่า มาทุกประเทศวันเนี้ยความฝันของน้องข้าวหอมอยากได้อะไรครับ หนูอยากได้หนังสือกฎหมายเล่มใหญ่เท่านี้และทุนการศึกษาค่ะ โอ้โหเขาชัดเจนมาก พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านการครับตอนคลิปที่สมัครร่วมรายการ ยังอยู่อนุบาล 3 เลยตอนนั้น ใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ นี่ขึ้นป .1 แล้ว อืม หนูท่องเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายมานานหรือยังลูก 5 เดือนค่ะ 5 เดือนท่านการครับ โอ้โห ข้าวหอมลูก ประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมีทั้งหมดกี่มาตราลูก 398 มาตราค่ะ แล้วหนู 5 เดือนมาเนี่ยท่องได้กี่มาตราลูก 78 มาตราค่ะ 78มาตราใน 5 เดือนท่านการครับ ผมเข้าใจว่ากฎหมายเนี่ยเริ่มต้นต้องท่องจำก่อน จ้ะ แล้วก็ตีความ หลังจากนั้นก็นำไปปรับใช้นะครับ ตอนเนี้ยในวัยของน้องเนี่ยฝึกท่องจำก่อน โอ้โห
เดี๋ยวเราจะท้าทายเขาทดสอบความรู้เขาจากประมวลกฎหมายอาญานะลูก พร้อมจะร่วมสนุกหรือยังลูก พร้อมค่ะ สู้ไม่สู้ สู้ค่ะ ทีมงานครับโจทย์มาเลยครับ โอ้โห ท่านผู้การครับ ตอนเนี้ยเราน คุณ ำประมวลกฎหมายอาญา ลุกว่ะ เป็นเล่มเนี่ยช่วยหยิบตั้งนี้ให้ทางบ้านดูหน่อยครับ โอ้โห นี่ นี่เล่มหนาแบบเนี้ยครับ โอ้โห ทีมงานมีทำมาร์กไว้ว่าน้องท่องได้ประมาณนั้นนะครับ ที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ท่านผู้การอย่าเกินจากนั้นนะครับ อืม เพราะว่าน้องยังไม่เลยเหล่านั้นนะครับ โอ้ย น้องได้ประมาณ เยอะมาก 78 มาตราครับ ท่านเอ่ยชื่อมาตราแล้วน้องจะอธิบายครับ ทีนี้เนื่องจากว่าน้องยัง6 ขวบอยู่ มันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะ100%ในทุกคำท่านพิจารณานะครับว่าให้ผ่านหรือไม่ผ่านถูกต้องหรือไม่จากการอ่านตามนะครับ อืม เราจะเริ่มจากคนที่หน้าตาเครียดที่สุดนะครับ พี่โก้ ครับ หน้าพี่เครียดมากครับ หนูเครียดตรงที่ว่าถ้าน้องพูดมาเนี่ย อ่า แล้วหนูอ่านตามไม่ทันเนี่ยหนูเครียดตรงเนี้ย งั้นเดี๋ยวต้องให้ครูเงาะช่วยนะครูเงาะช่วย มา พี่ ต โก้ รา มาตราอะไรครับ มาตราอะไรคะ 322 ครับ ผู้ใดเปิดผนึกหรือเอาจดหมายโทรเลขหรือเอกสารใดๆซึ่งปิดผนึกของผู้อื่นไป เพื่อลงรู้ข้อความก็ดีเพื่อนำข้อความจดหมายโทรเลขหรือเอกสาร เช่นว่านั้นออกเปิดเผยก็ดีถ้าการกระทำความผิดนั้น น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน6 เดือนและปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ มันอยู่ในข้อของอะไรอะลูก มันอยู่ในความผิดฐานเปิดเผยความลับค่ะ ครูครับ พี่โก้ครับ ไม่ได้ถูกทุกคำแต่ว่าถูกต้องครับ เก่งมากลูก ขอบคุณค่ะ ต่อไปเป็นครูเงาะนะลูก ครูขอมาตรา 334 ค่ะ ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของเราอยู่ด้วยไปโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีและปรับไม่เกิน 60,000 บาทค่ะ 100%ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่หอยครับ หน้าพี่ก็เครียดครับ จริงเหรอฮะเนี่ย จริงครับพี่ครับ ผมไม่รู้ตัวเลยนะฮะเนี่ยว่าผมเครียดขนาดนั้น จริงเหรอฮะ มาตราอะไรดีครับพี่ 763 ครับ มาตรา763 ลูก ไม่เคยค่ะ ไม่เคยครับพี่ ใช่ฮะ ไม่มีฮะ ผมทดสอบความรู้เขาก่อน อ๋อ มันมีไม่ถึงหรอกฮะ มันมีกี่มาตราลูก 398 มาตราค่ะ ที่763 763 ฮะ มาตราเกี่ยวกับอะไร มาตราอำเด็กครับ มีความผิดฐานให้ตัดผมจุกออกเลย ดีไหมลูก ดีไหมคะ ไม่ดี ไม่ดี เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่พี่มา มาตรา 331 ฮะ คู่ความหรือทนายความของคู่ความซึ่งแสดงความคิดเห็นหรือข้อความในกระบวนพิจารณาคดีในศาลเพื่อประโยชน์แก่คดีของตนไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทค่ะ โอ้โห ถูกทุกคำเลยครับผมเป๊ะมากเลย ค่ะ เดี๋ยวนะทำไมสนุกกับการท่องประมวลกฎหมายอาญา เราไม่เคยเลย ท่องพวกนี้หนูสนุกเหรอลูก ไม่ได้ ค่ะ ท่านผู้การครับ โจทย์ต่อไปเพื่อไม่ให้กรรมการเครียดนะครับ รายการของเรามีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยครับ เป็นผู้ชำนาญการด้านกฎหมาย ตั้งใจมาเซอร์ไพรส์หนูเลย ทนายแก้ว โอ้โห อาจจะไม่ใช่ก็ได้ลูกอาจจะเป็นทนายจานก็ได้ ทนายต้อมไงทนายต้อมที่ดังอ่ะ ทนายส้มทำไมหนูคิดว่าเป็นทนายแก้วเหรอลูก เพราะว่าหนูไปดูในไลน์แล้ว เออ ซุปเปอร์เทนบอกว่า เออ ทนายแก้วค่ะ ยังไงเดี๋ยวมาอธิบายกันพี่หน่อย จบเลย ซุปเปอร์เทนบอกในไลน์ว่าไงนะลูก ว่าทนายแก้วจะมา โอ้เหรอลูก อันนี้เราตั้งใจเซอร์ไพรส์เลยนะลูก เราแบบตั้งใจเซอร์ไพรส์ให้หนูตื่นเต้นเลยเพราะรู้ว่าหนูชอบทนายแก้ว แต่หนูเห็นในไลน์แล้วดังนั้นหนูช่วยอะไรอย่างได้ไหมลูก สมมุติถ้าเปิดมาอาจจะไม่ใช่ทนายแก้ว แต่ถ้าเป็นทนายแก้วหนูทำหน้าตื่นเต้นดีใจได้ไหมลูก ค่ะ อ่ะซ้อมเปิดมาเป็นทนายแก้ว ปั๊บยังไง หนูดีใจตื่นเต้น ว้าว ว้าวได้ไหมลูกว้าวนะท่านผู้การครับ ครับ แหมผมจะไปยังไงต่อดี ผมกะเซอร์ไพรส์ใหญ่เต็มที่เลย ครับ ขอเชิญพบกับผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายของเรานะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ เย้ ทนายแก้วมนชัยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้อง หนูเอาอย่างลูกหนูเอาอย่าง ว้าว สวัสดีครับลูกสวัสดีทนายแก้ว สวัสดีค่ะลูก ทนายแก้วตอนนี้เลยครับตอนนี้เลยครับทนายแก้วครับพวกเราเครียดมากเพราะว่าเราอ่านตามน้องไม่ค่อยทัน ใช่ครับพี่แก้ว
คือที่น้องตอบมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรง 100% ใช่ไหมครับ แต่ส่วนใหญ่จะตรงครับ ส่วนใหญ่จะตรงแล้วในแง่สิ่งที่เขาตอบถูกต้องไหม ถูกต้องครับ ถูกต้องนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยการท่องกฎหมายต้องท่องเรียงตามลำดับไป เอาเหรอ มันจะง่ายขึ้นเหรอครับ มันจะง่ายขึ้นครับ โอ้ แต่ถ้าเกิดเรากระโดดหมวดเนี่ย เออ ความจำของน้องเนี่ยถือว่าวิเศษมากครับ โอ้ ขอบคุณค่ะ ครับ เดี๋ยวทนายแก้วจะมาช่วยเสริมนะลูกนะ มีหลาย ๆ อย่าง ผมเข้าใจว่าการท่องจำเนี่ยเราสามารถตอบว่าถูกหรือไม่ถูก แต่ในเรื่องการนำไปใช้เนี่ยต้องอาศัยผู้มีประสบการณ์ ใช่ครับ ทนายแก้วเสริมในส่วนนี้ให้หน่อยนะครับ ครับ เดี๋ยวจะให้หนูเข้าสู่ภารกิจต่อไปนะลูก แต่คราวเนี้ยหนูจะได้ความรู้เพิ่มเติมจากทนายแก้วด้วย จะแนะนำหนูเพิ่มเติมนะลูก พร้อมไหมครับ พร้อมค่ะ ทีมงานครับเราจัดพื้นที่ให้ทนายแก้วหน่อยครับข้าวหอมลูก เดี๋ยวเราจะมีเหตุการณ์ขึ้นที่จอนี้นะลูก พอหนูดูเหตุการณ์แล้วหนูต้องบอกว่าใครคือผู้กระทำความผิด และผิดมาตราใด และระวังโทษอย่างไรนะลูก ค่ะ อ่ะเตรียมตัวดูนะลูก ทีมงานครับมาเลยครับ นายกอเดินมาครับ นายขอปาดหน้าครับประสงค์อะไรหรือเปล่าครับ นายขอพยายามจะกระชากกระเป๋าครับ นายกอยกกระเป๋าครับ เอ้าแล้วไอ้ฉวยเอามอเตอร์ไซค์นี่นายขอไปครับ คือมันซับซ้อนนิดนึงครับ เดี๋ยวผม ครับ สรุปเหตุการณ์ก่อนครับ โจรปล้นโจร ใครเป็นมิจฉาชีพอ่ะ เดี๋ยวผมสรุปเหตุการณ์ก่อน คือเริ่มต้นเนี่ยนายกอเดินมา นายขอขับมอเตอร์ไซค์มาปาด แล้วก็กระชากกระเป๋านายกโยนกระเป๋าทิ้ง นายขอวิ่งไปเก็บกระเป๋านายกอเห็นจังหวะเผลอฉวยเอามอเตอร์ไซค์นายขอไปเลยลูก แบบเนี้ยลูกใครคือผู้ผิดนี่นะครับถามแรก ข้อ 2 ประมวลกฎหมายใด และข้อ 3 ระวังโทษอย่างไร หนูหมายถึงเล่นในกอขับไปโรงพักหรือขับเป็นของตัวเองคะ โอ้ โอ้มันต่างกันลูก มันต่างกันนะลูก โอ้โห ถ้ากรณีแรกนะลูกนายกอขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงพัก ใครผิดลูกกรณีแรก ในกอไม่ผิดค่ะ แล้วใครผิด นายขอค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่ากรณีที่สองนะลูกที่หนูถามก็คือเขาเสียกระเป๋าใช่ไหมเขาขับมอเตอร์ไซค์ไปขายเลย เพราะว่ากระเป๋าหายแล้ว อย่างนี้ใครผิด ทั้งสองค่ะ ผิดประมวลกฎหมายใดลูก นายขอจะผิดความผิดฐานชิงทรัพย์และวิ่งราวทรัพย์ค่ะ แล้วในกอลูก นายกอผิดความผิดฐานลักทรัพย์ค่ะ แล้วในขอเนี่ยความผิดระวังโทษเป็นอย่างไรลูก ชิงทรัพย์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 10 ปีและปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 200,000 บาทค่ะ แล้วในกอลูกเอามอเตอร์ไซค์ไปขายเนี่ยลูก ลักทรัพย์ค่ะ แล้วความผิดโทษเป็นยังไงลูก ไม่เกิน 3 ปีและปรับไม่เกิน 60,000 บาทค่ะ ทนายแก้วครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องนะครับ ถูกต้องมากครับคือกรณีนี้เราต้องแยกองค์ประกอบระหว่างขอไข่กับขอไข่ พฤติกรรมของขอไข่เนี่ยเป็นความผิดที่ใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อได้ทรัพย์ไป จะเป็นความผิดฐาน ชิงท ชิ รั ง พย์ ทรัพย์นะครับ ส่วนกอไก่ที่เป็นคนเดินเนี่ยเมื่อมีเจตนาทุจริตในการเอารถมอเตอร์ไซค์ไป ถ้าไปโดยทุจริตจะเป็นข้อหา ลักท ลั รั ก พย์ ทรัพย์ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เขาเอาไปเพื่อเป็นพยานหลักฐานที่ตำรวจเนี่ยก็จะไม่มีความผิด ฐานลักทรัพย์ ถูกไหมครับ ในกรณีที่ถ้าเกิดสมมุติชิงทรัพย์ตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปจะเป็นความผิดฐาน ปล้นทรัพย์ ปล้นทรัพย์ถูกต้องครับ คนรักกฎหมายเขาคุยกัน ขอบคุณค่ะ ข้อสุดท้ายนี่จะซับซ้อนที่สุดครับ ครับ เราเลือกนำเสนอในแบบละครคุณธรรม ตรุง เป็นการเปิดตัวดาวรุ่งดวงใหม่ของซุปเปอร์เทน จริงนะ อันนี้ทีมงานผมบอกว่าพี่อยากจะเปิดตัวดาวรุ่งของเรา อยาก ท่านต้องการไม่เคยเห็นเขามาก่อน เหรอฮะ วันนี้เขาจะได้เกิดครับ เอามา คุณ ค่ะ ธรรม พร้อมนะครับ คุณธรรม ไม่มีใครทำนะครับคุณนะครับ คุณ คุณธรรม คุ ค ณ รับ ธรรมเลยนะฮะ ชนะ โจทย์มาครับ ผู้ชายคนหนึ่งเหมือนจะนอนอยู่ครับ แล้วจู่ๆก็มีชมพู่หล่นลงมาครับ ชมพู่บ้านนี้ตกลงมาอีกแล้ว ตกลงมานอกรั้วประจำเลย ตกนอกรั้วนะครับ แบบนี้ก็เสร็จผม เขากินชมพู่ครับ อร่อย โน้ยแอบมากินชมพู่บ้านฉันอีกแล้วใช่ไหม ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว อย่างเงี้ยต้องจัดการ ฉันบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่านี่มันต้นชมพู่บ้านฉัน
เนี่ยฉันปลูกมาเองกับมือดูเห็นไหมมันอยู่ในรั้วบ้านฉันแล้วแกมากินอย่างนี้ได้ยังไง หยุดเคี้ยวเลยนะหยุดเคี้ยวเลยนะ ใจเย็นๆครับคุณเห็นไหมครับ ต้นชมพู่บ้านคุณกิ่งนะครับ มันยื่นออกมาจากกำแพงบ้านคุณ มันหล่นลงมาปรึ้มนะครับ แล้วผมก็หยิบขึ้นมากินปึ๊บผมผิดอะไรครับ ไม่ต้องมาเถียงเลยนะ เป็นแค่คนจรจัดคอยดูนะ ฉันจะแจ้งความ คำก็จรจัด2 คำก็จรจัด คุณไม่รู้สินะ ว่าผมเป็น ผมเป็นประธานบริษัทซุปเปอร์เทน ใหญ่โตเหลือเกิน โห ไม่น่า อะไร เลย เพอเจออะไร ยังไงฉันก็จะฟ้อง น้องข้าวหอมครับ ช่วยพี่ด้วย เขาจะฟ้องพี่ ก่อนจะเข้าสู่ประมวลกฎหมายนะครับผมอธิบายให้ผู้ชมก่อน เป็น ว่า การแสดงที่ขนลุกเลยอะค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะละครคุณธรรม ผมอธิบายก่อนว่า ทีมงานเล่นเองนะครับ ไม่ได้ไปเรียนจากโรงเรียนครูเงาะ ไม่เคยมาเลยนะคะ ไม่เคยมาเหยียบเลยนะคะ อันนี้คือละครคุณธรรม คุณจะพูดอย่างนี้ไม่ได้พี่ตุ๊กต้องบอกว่าละครคุณไม่ควรท นี่คือต้องอธิบายก่อนว่าน้องๆเล่นกันเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับโรงเรียนน้องๆไม่ได้เรียนการแสดงจากครูเงาะ โอ้โห นี่ค ยั รับ งมีหน้ามายกอีกเหรอ อันนี้คือลูกศิษย์ นี่ประธานบริษัท นี่ครับ ซุปเปอร์เทน ไม่ต้องมาอ้างเลย อันนี้ครับนี่ครับใครสนใจเรียนจะทำมาคดีพี่นะครับ 0924491493 นะครับ ถ้าเรียนแล้วจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ โอเคไป พี่ซุป ได้ครับ ให้ทุนนะให้ทุนพนักงานเถอะนะให้เขามาเรียนเถ ถ้ามา อะ ทางนี้นะ ถ้ารักเราแล้วก็เอาให้ดี ำ เถอะ พี่ ลูก ตุ๊กครับ ครับ ต้องตั้งชื่อละครไม่ควรทำค โอ รับ เค ผมขอคืนคำนะครับ ไม่ใช่ละครคุณธรรมนะครับ ละคร ไม่ควรทำ ไม่ควรทำครับ โอเคก็หอมลูก หนูยุจำข้อความได้นะมาคำถามถามว่า ผู้ใดผิดข้อแรกก่อนนะลูก คนกินชมพู่ผิดไหมลูก ไม่ผิดค่ะ เพราะว่ามันหล่นไปริมถนนแล้วค่ะ อ๋อเขาเก็บจากพื้น ใช่ หนู ค่ะ คิดว่าไม่ผิดนะ หนูคิดว่าไม่ผิดนะ ไม่ผิดค่ะ แล้วคุณพี่ผู้หญิงนั่นน่ะที่เขาพูดว่าจรจัดอะไรนั้นผิดไหมลูก ผิดค่ะ ผิดอะไรลูก แต่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อ๋อ อย่างนี้ครับพี่ซุป ครับ ผมขอยัดนิดเดียวครับ เขามีไอ้ผู้หญิงมีความผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้า ไม่ผิดฐานหมิ่นประมาท เพราะหมิ่นประมาทจะเป็นการพูดถึงบุคคลที่ อ๋อ 3 ในกรณีนี้เขาไปดูถูกเหยียดหยามว่าเป็นคนจร คนนั้นเขาเรียกว่ามีความผิดเป็นความผิดละหูโทษ 393 หนูรู้มาตรา 393ไหมลูก ไม่ค่ะ อ๋อ นี่ไง ไปไม่ถึง ยังท่องไม่ถึง 393เอาแต่ในแค่อธิบายหน่อยครับ มันคืออะไรครับ คือในกรณีที่บุคคลเนี่ยมีการดูหมิ่นซึ่งหน้าใช้คำดูถูกเหยียดหยาม จะเป็นความผิดละหูโทษ มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน ปรับไม่เกิน 10,000 บาท เป็นความผิดฐานเขาเรียกว่าดูหมิ่นซึ่งหน้าครับ ดูหมิ่นซึ่งหน้า นี่เขาเรียกมาตรา 393 ลูก สรุปเนี่ยถ้าหนูฟังความตามเนี้ยลูก ในเรื่องราวที่หนูได้ชมเนี่ย หนูคิดว่ามีคนผิดไหม ค มี น ใคร ที่กินชมพู่ไม่ผิดค่ะ แล้วใครที่ผิดลูก คนที่ด่า ผิดข้อหาอะไรลูก ดูหมิ่นซึ่งหน้าค่ะ มาตราอะไรนะลูก 393 ค่ะ โอ้โหฟังครั้งเดียว ฟังครั้งเดียว ฟังเนี่ยจำได้เลย อย่างนี้นะลูก ที่บอกว่าผู้ชายคนที่นอนอยู่ข้างนอกบ้านไม่ผิดอ่ะ เป็นเพราะอะไรลูก เพราะว่ามันหล่นไปริมถนนแล้วค่ะ ถ้าหล่นมาอย่างเงี้ยไม่ผิด ถ้าเกิดเขาเอามือไปสอยลูก คือกิ่งมันออกมานอกถนนนะ แล้วเขาเอาไม้ไปสอยอย่างเงี้ยผิดไหม ผิดค่ะ เพราะอะไรลูก เพราะว่าเขาไปเด็ดมันไม่ได้ตกลงมาเองค่ะ ทนายแก้วอธิบายตรงนี้หน่อยครับ คือกรณีข้อหารักทรัพย์มันนะครับ ครับ เป็นกรณีการที่บุคคลใดก็ตามไปใช้โดยไม่สุจริตไปเรื่องไปเด็ด หรือว่าไปขโมยมา เขย่า เขย่าแบบนี้ผิดครับ แต่ แต่ถ้าเกิดตกลงมาเองตามธรรมชาติ ไม่ผิดข้อหารักทรัพย์ครับ ถ้าตรงนั้นเป็นพื้นสาธารณะนะ ถูกครั ถ้า บ เป็นพื้นบ้านอีกฝั่งหนึ่งยัง ก็ ไง ไม่ ก็ ผิดครับ บ้านฝั่งเขานะ ก็บ้านสมมติว่าบ้านผมปลูกต้นไม้ล้ำไป อีกบ้านหนึ่งผลไม้ตกลงมา อีกบ้านหนึ่งก็สามารถเอาไปทานได้ครับ นายแก้วครับ ครับ โดยรวมสิ่งที่น้องตอบมาเนี่ย ถ้าเป็นคุณครูให้คะแนนนะ เต็ม100ให้กี่คะแนน ผมให้ 98 ครับ 98 ตรงไหนต้องปรับปรุงครับ สิ่งหนึ่งที่
น้องข้าวหอมจะต้องปรับปรุงนะลูกก็คือการที่จะต้องเอาหลักกฎหมายเนี่ยมาต่อกัน เรียงตามเหตุการณ์เรียงตามบริบทของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใครลักทรัพย์ก่อนก็ต้องตีความตรงนั้นก่อนนะครับสิ่งที่ลุงอยากจะฝากไว้ก็คือกฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องตีความโดยเคร่งครัดสิ่งไหนที่ไม่ได้มีในมาตราสิ่งไหนที่ไม่ได้มีในประมวลไม่มีความผิดนะครับดังนั้นเมื่อลูกเห็นพฤติกรรมอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องปรับเข้ามาในตัวบทของกฎหมาย แล้วเราจะเข้าใจของมันครับ คำแนะนำจากทนายแก้วขวัญใจหนูลูก ขอบคุณค่ะ ตั้งใจนะลูก วันนี้ขอบคุณอย่างมากครับทนายแก้วมนชัยครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับทนายแก้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ท่านผู้การครับหลายปีที่ผ่านมานะครับมีเด็กเก่งมากมายขึ้นเวทีซูเปอร์เทนครับแต่นี่เป็นครั้งแรกที่มีเด็กรักในตัวบทกฎหมายครับวันนี้ได้รู้จักกับน้องข้าวหอมเด็ก6 ขวบทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ ครูทึ่งในหนูมากเลยลูก หนูไม่ใช่แค่จำนะ แต่หนูวิเคราะห์ด้วย นี่ไม่ใช่ลักษณะแค่ท่องจำลูกมันมีความเข้าใจและการวิเคราะห์ประมวลอยู่ด้วย ซึ่งมันเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก ดีใจที่หนูรักในอาชีพนี้ เพราะว่าถ้าหนูทำมันได้ดีเนี่ยหนูจะสามารถช่วยเหลือคนให้ความยุติธรรมกับคนได้ แล้ววันนี้หนูเข้าใจแล้วต่อไปในอนาคตหนูจะเป็นนักกฎหมายหรือไม่เป็นแต่อย่างน้อยสิ่งที่หนูได้คือหนูจะมีความรู้ เอาไว้ใช้ในการดูแลคนตัวหนูคนที่หนูรัก เพื่อให้อยู่ในร่องรอยของความยุติธรรมต่อไปนะคะ ค่ะ รักษาความยุติธรรมนะลูกนะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านผู้การครับความฝันของข้าวหอมน่ารักมากครับไม่ได้มาขอตุ๊กตานะครับแต่ว่ามาขอหนังสือกฎหมายไปศึกษาครับทั้ง3ท่านครับ เก่งมากขนาดนี้เรา3คนให้ผ่านครับ ขอบคุณค่ะ ข้าวหอมลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวที่หนูรักในวิชากฎหมาย ให้พี่ๆผลิตภัณฑ์เครื่องเขียนเฟเวอร์คัสเทลทราบพี่ๆเขาให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้กับน้องข้าวหอมลูกหันไปมองด้านนั้นลูกเอามือปิดตาไว้ก่อนลูกพี่ๆทีมงานครับขอความฝันในน้องข้าวหอมจากผลิตภัณฑ์เครื่องเขียนเฟเวอร์คัสเทลครับ โอ้ โอ้โห โอ้โห เขาเพลินแล้วนะเนี่ย ข้าวหอมหันมามองได้แล้วครับ นี่ โอ้โห ดูดิ มาดูใกล้ๆลูกเกี่ยวกับเรื่องอะไรลูก กฎหมายอาญาค่ะ อันเนี้ยลูก ประมวลกฎหมาย หนูชอบไหมลูก ชอบค่ะ พอจับแล้วรู้สึกไงอะลูก อยากอ่าน ครับเราอยากอ่านมากเลยการจับจับหนังสือกฎหมายแล้วอยากอ่านแล้วแววตาแบบว่าฟุ้งฟิ้งมากครับ นี่คือเด็กที่มีความสนใจพิเศษจริงๆในเรื่องกฎหมายนะครับ พิเศษมาก ไม่ใช่แค่หนังสือตรงนี้นะลูก น่ เรามีทุนศึกษาให้ลูกด้วยนะครับ จากพี่ๆไฟเบอร์คาสเทลนะครับรวมวันนี้มอบให้ลูกจากพี่ๆผลิตภัณฑ์เครื่องเขียนไฟเบอร์คาสเทล 20,000 บาทครับข้าวหอมดูนี่สิลูกนี่คือผลิตภัณฑ์เครื่องเขียนที่หลากหลายมากของพี่ๆไฟเบอร์คาสเทลนะลูกมี ค่ะ ดินสอสีไม้ระบายน้ำดินสอสีนะครับปากกายางลบนะครับปากกาเน้นข้อความนะครับโอ้โหเต็มไปหมดตรงนี้ มอบให้ลูกด้วยนะครับไว้ใช้จดบันทึกข้อความสำคัญเกี่ยวกับกฎหมาย มอบให้หนูจากพี่ๆผลิตภัณฑ์เครื่องเขียนเฟเบอร์คัสเทลครับ ขอบคุณค่ะ ไม่ว่าในอนาคตพ่อหอมจะเป็นทนายอายการ หรือผู้พิพากษา หนูคือผู้พดุงความยุติธรรมของพวกเราครับ น้องข้าวหอมครับ ขอบคุณค่ะ ขนาด6 ขวบ โชคดีนะครับข้าวหอม บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ท่านผู้ชมท่านคณะกรรมการครับซุปเปอร์จิ๋วของเราจากวันแรก จนถึงวันนี้ครับซุปเปอร์จิ๋วซุปเปอร์เทนเนี่ยเราเดินทางมาร่วม 33 ปีแล้วครับกำลังจะมุ่งสู่ปีที่ 33 เราก็มีความตั้งใจว่าเราอยากทำงานการกุศล3 งานครับงานแรกเนี่ยก็คือ Super Art Charity ครับจะชวนน้องๆซุปเปอร์เทนพี่ๆซุปเปอร์เด็กเนี่ยมาสร้างสรรค์งานศิลปะ แล้วก็เปิดประมูลครับรายได้ให้การกุศล งานที่2เนี่ยครับคือซุปเปอร์เทนครับพี่ป๋องพี่หอยพี่โก้พี่โตเนี่ยศิลปินดาราเนี่ยจะมารวมกันเตะบอลกับเด็กซุปเปอร์เทนแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ผู้ชมได้เข้ามาชมกันแบบใกล้ชิดเลย ครับ เชื่อว่างานนี้สนุกแน่ๆครับ และงานสุดท้ายคือซุปเปอร์เทนรันครับเป็นงานวิ่ง
จะเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กเป็นครอบครัวเนี่ยมาวิ่งร่วมกัน แล้วก็เราจะมีการเปิดขายดริฟต์ครับเป็นดริฟต์การกุศลรายได้ทั้ง 3 งานเนี่ยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆนะครับมอบให้การกุศลก็คือมอบให้หน่วยงานที่ชื่อว่ากสศครับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหน่วยงานเนี้เป็นหน่วยงานที่ดีมากครับเขาจัดตั้งขึ้นเพื่อดูแลเด็กที่ด้อยโอกาส และมีโอกาสจะหลุดจากระบบการศึกษาเนี่ยให้กลับเข้าสู่ระบบฝากชวนท่านผู้ชมนะครับถ้าสนใจนะครับไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของเรานะครับซุปเปอร์10ซุปเปอร์จิ๋วแล้วก็ซุปเปอร์100นะครับแล้วก็เชิญไปร่วมงานกันด้วยนะครับเชิญกรรมการทุกท่านด้วยนะครับเชิญล่วงหน้านะครับเรียนเชิญครับ สาธุสาธุ ไปดูรายละเอียดได้ที่เพจของเราครับท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมีฟุตเทจเยอะมาก ขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok ซุปเปอร์จิ๋วออฟฟิเชียลของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับซุปเปอร์จิ๋วออฟฟิเชียลครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ